เกิดมา20 กว่าปีเพิ่งรู้ว่าการทอดไข่ดาวมันต้องใช้สูตรเมื่อวานนอนไถฟีดเล่นอยู่ได้ไปเจอคลิปหนึ่งมาเป็นวิธีการทอดไข่ดาวที่น่ากินมากในคลิปเนี่ยเขาจะทำตัวน้ำซอสเอาไว้เพื่อราดตัวไข่ดาวใช้เป็นซอสหอยนางรมซอสฝาเขียวหรือว่าถ้าใครจะใช้เป็นซีอิ๊วขาวเนี่ยก็สามารถใช้ได้ตามด้วยน้ำตาลผงนัวแล้วก็พริกป่นส่วนเรื่องความเผ็ดอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบหรือว่าถ้าใครอยากได้ความเปรี้ยวหน่อยเนี่ยก็สามารถหยิบมะนาวเพิ่มเติมลงไปอีกนิดนึงได้วันนี้นั้นเลือกใช้เป็นไข่เป็ดทั้งหมด3ฟองหรือว่าถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นไข่ไก่ได้แยกไข่เลยกับไข่ขาวก่อนเสร็จแล้วค่อยนำมาทอดส่วนเรื่องความสุกของตัวไข่ดาวใครชอบความสุกประมาณไหน